สวัสดีค่ะคลิปนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้ NPS หรือว่า Net Promoter Score Dashboard กันค่ะ NPS เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดความพึงพอใจของลูกค้าโดยที่เราอาจจะมีเซอร์เวย์แล้วก็มีคำถามง่ายๆถามลูกค้าเช่นคุณพึงพอใจกับบริการของเราแค่ไหนแล้วก็ให้คะแนนตั้งแต่0ถึง10ซึ่งคะแนนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทแรกคือ detractor คะแนน0ถึง6ประเภทที่2คือ passive คะแนน7 8แล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือ promoter สิ่งที่เราอยากได้คะแนน9กับ10เดี๋ยวเรามาแวะที่การคำนวณ NPS กันนิดนึงดีกว่าหลักการง่ายๆเลยก็คือให้เราเอาเปอร์เซ็นต์ของ promoter ไปลบกับเปอร์เซ็นต์ของ detractor ผลที่ได้จะอยู่ระหว่างลบ100ถึงบวก100ยิ่งคะแนนสูงเท่าไหร่หมายความว่าลูกค้าพึงพอใจในสินค้าหรือว่าบริการของเราซึ่งเป็นผลดีแล้วก็แสดงให้เห็นถึงโอกาสในการเจริญเติบโตของธุรกิจด้วยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการคำนวณกันค่ะสมมุติว่านี่คือสิ่งที่ลูกค้าให้คะแนนมามีคะแนน3 1คนคะแนน6 2คนคะแนน8 4คนคะแนน9 4คนแล้วก็คะแนน10อีก3คนขั้นแรกให้เราแยกประเภทของคะแนนก่อนค่ะว่ามี detractor กี่ตัว passive กี่ตัวแล้วก็ promoter กี่ตัวจากโจทย์เมื่อกี้เนี่ย0ถึง6มีอยู่3ตัว7ถึง8มี4ตัวแล้วก็9กับ10มีอีก7ตัวหลังจากที่เราแยกประเภทของคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างแรกที่เราจะหาก็คือเปอร์เซ็นต์ของ promoter การหาเปอร์เซ็นต์ของ promoter ก็ง่ายๆเลยค่ะให้เราเอาจำนวนของ promoter ไปหารกับจำนวนทั้งหมดซึ่งในกรณีนี้เราจะเอา7ไปหาร14จะได้ 0.5 หรือว่า 50%ทดตัวเลขนี้ไว้บนกระดาษก่อนอันต่อไปเราจะมาหาเปอร์เซ็นต์ของ detractor กันค่ะเหมือนเดิมเลยให้เราเอาจำนวนของ detractor ไปหารจำนวนทั้งหมด3หาร14ก็จะได้ 0.2143 หรือว่า 21.43%ขั้นตอนสุดท้ายค่ะให้เราเอาเปอร์เซ็นต์ของ promoter เมื่อกี้ก็คือ50มาลบกับเปอร์เซ็นต์ของ detractor ก็คือ 21.43เราจะได้ 28.57 หรือว่าปัดขึ้นเป็น29สำหรับ NPS คราวนี้มาดูวิธีการใช้งาน Excel Template ของเรากันค่ะแดชบอร์ดของเราจะแสดงผลแบบอัตโนมัติเลยโดยที่ไม่ต้องคำนวณเองจะแยกเป็นสรุปแบบรายปีด้านซ้ายมือแล้วก็แบบรายเดือนทางด้านขวามือตรงนี้นะคะการแสดงแบบรายเดือนเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นที่เป็นข้อความได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นท็อปคอมเมนต์ที่เป็นคำชมหรือว่าท็อปคอมเมนต์ที่เป็นคอมเพลนพอเราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วไฟล์ที่เปิดขึ้นมาจะว่างเปล่าแบบนี้เลยสิ่งที่เราต้องใส่มีอยู่แค่3อย่างค่ะอย่างแรกให้เราใส่เป้าหมายซึ่งเป้าหมายเนี่ยจะถูกนำไปคำนวณว่าคะแนนที่เราได้มาผ่านหรือว่าไม่ผ่านให้เราใส่เป้าหมายลงไปที่โร50นะคะตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวารวมถึงเป้าหมายของทั้งปีในคอลัมน์ O ด้วยใส่เป้าหมายเรียบร้อยแล้วอย่างที่2ที่เราจะต้องใส่ก็คือคะแนนที่เราได้มาทั้งหมดตั้งแต่โร57ถึงโร67นะคะใส่แค่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมเท่านั้นส่วนช่อง YTD หรือว่า Year to Date เนี่ยจะมีสูตรคำนวณให้โดยอัตโนมัติไม่ต้องใส่อะไรพอเราใส่ข้อมูลตั้งแต่โรที่57จนถึงโรที่67เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นว่าข้อมูลที่เหลือเนี่ยถูกคำนวณให้โดยอัตโนมัติแล้วเดือนมกราเราใส่เป็นตัวอย่างที่เราเพิ่งคำนวณไปเมื่อต้นคลิปนะคะทั้งหมดเนี่ยมีอยู่14 survey แบ่งเป็น detractor 3 อัน passive 4 อันแล้วก็ promoter 7 อัน NPS เท่ากับ29เหมือนที่เราคำนวณไว้เลยแต่ว่าเราใส่ target ไว้เป็น49ดังนั้นเท่ากับว่าเดือนมกราคมเราไม่ผ่านเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะเช่นเดียวกับ year to date หรือว่าผลรวมของทั้งปีก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่เดือนเดียวเพราะฉะนั้นผลของมกราคมกับผลของทั้งปีเนี่ยยังจะเท่ากันอยู่ใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากลับมาดูที่แดชบอร์ดด้านบนค่ะจะเห็นได้ว่าคะแนนที่เราใส่ลงไปถูกคำนวณแล้วก็แสดงออกมาเป็นแดชบอร์ดเรียบร้อยแล้วด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นผลรวมของทั้งปีซึ่ง target ของเราอยู่ที่50 actual ตอนนี้เราได้29เท่ากับว่าเราไม่ผ่านอยู่ลบ21นะคะถัดลงมาจะมีชาร์ตแสดงให้เห็นว่าทั้งปีเนี่ยเราได้คะแนนอะไรเท่าไหร่บ้างตอนนี้ก็จะมี3อยู่1ตัว6 2ตัว8 4ตัว9 4ตัวแล้วก็10อีก3ตัว
ถัดลงมาจะเป็นกราฟแสดงให้เราเห็นว่าคะแนนที่เรามีเนี่ยสัดส่วนเป็นยังไงด้านซ้ายจะแสดงให้เห็นเป็นพีระมิดส่วนด้านขวาจะแสดงให้เห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ของคะแนนแต่ละประเภทต่อไปจะเป็นแดชบอร์ดแบบรายเดือนซึ่งเราสามารถคลิกเปลี่ยนเดือนที่เราอยากจะดูได้ตอนนี้เราใส่ข้อมูลไว้แค่มกราคมถ้าเราคลิกเป็นกุมภามันก็จะว่างเปล่าแบบนี้เลยรายเดือนก็จะมีเป้าหมายให้ดูเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะมีบอกว่าเราผ่านหรือว่าไม่ผ่านกี่คะแนนเป้าหมายของเราคือ49ตอนนี้เราได้29แสดงว่าเราลบอยู่20สำหรับเดือนมกราเท่ากับเดือนมกราเนี่ย fail หรือว่าไม่ผ่านเซกชันต่อไปก็จะให้ดูส่วนแบ่งของคะแนนรายเดือนนะคะว่าเราได้เท่าไหร่บ้างกราฟด้านซ้ายจะแสดงให้เราเห็นเป็นจำนวนนับส่วนด้านขวาจะสรุปให้เราเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนสุดท้ายของรายเดือนจะเป็นช่อง Top Comment ซึ่งตอนนี้ว่างเปล่าอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลวิธีการใส่ Top Comment ให้เราไปที่ Narrative Data ในหน้านี้เราจะเห็นว่ามีตารางที่เราสามารถใส่ Top Comment ได้3อันแล้วก็ Top Complaint ได้อีก3อันในแต่ละเดือนนะคะเราสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยบางคนอาจจะมีคำถามว่าเรา Top Comment พวกนี้มาจากไหนหามายังไงในเซอร์เวย์ที่เราส่งไปโดยส่วนมากแล้วนอกจากการให้คะแนน0ถึง10แล้วเนี่ยก็จะมีคำถามที่เป็นคำถามปลายเปิดนะคะที่สามารถให้ลูกค้าให้คำแนะนำหรือว่าติชมได้ก็ให้เราอ่านแล้วก็สรุปจากคำถามนั้นค่ะว่ามีคำแนะนำเรื่องไหนมากที่สุดแล้วก็มีคำชมเรื่องไหนมากที่สุดของแต่ละเดือนพอใส่ท็อปคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วให้เรากลับมาที่แดชบอร์ดค่ะเราจะเห็นว่าท็อปคอมเมนต์ที่เราเพิ่งใส่ไปเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่แดชบอร์ดให้เราเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นตัวอย่างของคะแนนทั้งปีที่เราใส่ลงไปแล้วก็ตัวอย่างของท็อปคอมเมนต์ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเดือนอื่นๆกราฟทั้งหมดที่อยู่ในรายเดือนก็จะแสดงผลตามเดือนที่เราเลือกเลยค่ะ แดชบอร์ดเนี้ยตั้งใจให้มีความยืดหยุ่นสูงเพื่อที่จะสามารถปรับใช้งานกับธุรกิจไหนก็ได้ที่ใช้ NPS ในการวัดผลนะคะซึ่งในแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะมีรูปแบบของการเก็บข้อมูลดิบต่างกันเช่นหัวข้อต่างกันจำนวนคอลัมน์ต่างกันตรงนี้เราเปิดกว้างให้ผู้ใช้งานดัดแปลงเองได้สามารถเพิ่ม Database ในไฟล์นี้ได้เลยแล้วก็เขียนสูตรเพื่อที่จะให้ Database เนี่ยลิงก์กับตารางตรงนี้โดยอัตโนมัติแล้วก็แดชบอร์ดอัปเดตในแต่ละเดือนโดยที่เราแค่อัปเดตข้อมูลใน Database ไม่ต้องมาอัปเดตข้อมูลในตารางตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าใครต้องการให้เราดัดแปลงให้หรือว่าต่อยอดเพิ่มเติมเฉพาะกิจการหรือว่าธุรกิจนั้นๆสามารถปรึกษา Excel สายหวานได้เลยทางเรามีบริการ Consult แล้วก็ออกแบบ Excel Google Sheet บริการด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย